ที่มาของครัวชมทะเลนะคะเนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยเป็นอดีตภริยาในทหารนะคะแล้วสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีทูตทหารจากต่างประเทศนะคะเข้ามาในเมืองไทยเพื่อจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในศูนย์การหันลาบค่ายธนรัตน์คุณแม่ก็ได้เกียรติให้เป็นผู้ที่ทำอาหารไทยเลี้ยงรับรองกับทูตทหารนะคะทุกท่านที่ได้ทานอาหารไทยสไตล์ชาววังของเราไปแล้วเนี่ยก็ทุกคนก็จะชมว่าอาหารของเราเนี่ยมีรสชาติที่ดีนะคะจนผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยแนะนำว่าคุณแม่น่าจะเปิดร้านอาหารไทยซีฟู้ดสไตล์ชาววังเพื่อที่จะให้ผู้อื่นหรือนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้ริมรองอาหารของฝีมือชาววังของคุณแม่เนี่ยค่ะเนื่องจากร้านของเรานะคะอยู่ริมทะเลนะคะลูกค้าที่มาทานอาหารที่นี่นอกจากจะได้ทานอาหารทะเลสดๆสไตล์ชาววังแล้วนะคะยังได้สัมผัสบรรยากาศริมทะเลนะคะเราเลยตั้งชื่อที่นี่ว่าครัวชมทะเลค่ะเราเป็นร้านอาหารมาตรฐานซึ่งได้รางวัลครีดฟู้ดกู๊ดเทสรางวัลเมนูชูสุขภาพรางวัลร้านอาหาร5 ดาวจากกระทรวงสาธารณสุขนอกจากนี้เรายังได้รางวัลมาตรฐานการบริการอาหารเพื่อการท่องเที่ยวจากสำนักงานพัฒนาการท่องเที่ยวนอกจากอาหารทะเลสไตล์ชาววังแล้วตอนนี้เราได้พัฒนาเมนูอาหารทะเลเพื่อสุขภาพหรือที่เรียกว่ากรีนซีฟู้ดนะคะและเรายังพัฒนาเมนูอาหารใหม่ๆเพื่อลูกค้าเรื่อยๆค่ะพิเศษสำหรับผู้รักสุขภาพเมนูแรกนะคะที่จะแนะนำคือราบสมุนไพรปลาสว่างอารมณ์นะคะปลาเนี่ยเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำย่อยง่ายไขมันในปลาเนี่ยประกอบไปด้วยกรดไขมันที่ให้ประโยชน์ที่ดีต่อร่างกาย2ชนิดคือ AP10 ช่วยลดไขมันในเลือดพร้อมทั้งป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดและ DHA ให้คุณประโยชน์นะคะเป็นส่วนประกอบของเซลล์สมองค่ะเมนูถัดไปนะคะคือยำสมุนไพรปลาทูเป็นอาหารที่มีแคลเซียมและมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวที่ร่างกายต้องการนะคะทั้งยังให้สารโปรตีนย่อยง่ายที่ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเมนูถัดไปนะคะเป็นกระพงนึ่งบ๊วยสดค่ะอุดมไปด้วยแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน A ใช้ขิงพริกชี้ฟ้าเป็นตัวสร้างคุณค่าแก่ร่างกายค่ะเมนูถัดไปที่จะแนะนำนะคะเป็นน้ำพริกกะปิเคยไฮแคลเซียมค่ะอันนี้ได้สารอาหารแคลเซียมจากกะปินะคะคือกุ้งตัวเล็กๆเนี่ยค่ะและได้วิตามินจากผักที่กินร่วมกับน้ำพริกนะคะเช่นแตงกวาถั่วฝักยาวและก็ผักพื้นบ้านค่ะเมนูที่จะแนะนำต่อไปนะคะคือตำแครอทปูม้าสดค่ะใส่ปูม้าสดนะคะเป็นอาหารเพื่อลดการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดพร้อมปรุงสดนะคะเมนูนี้จะคงคุณค่าจากแครอทมะเขือเทศพริกขี้หนูกระเทียมน้ำมะนาวถั่วฝักยาวปูม้าเมนูนี้จะเป็นของทะเลสดๆค่ะทุกเมนูของกรีนซีฟู้ดนะคะเราปรุงจากใจได้คุณค่าอาหารทะเลแล้วก็คัดสรรมาเพื่อท่านค่ะและเรายังมีกรีนดิ้งนะคะคือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะที่เราจะมีแนะนำให้ท่านมีประมาณ10เมนูด้วยกันนะคะคือเมนูแรกนะคะคือน้ำส้มน้ำขิงน้ำฝรั่งน้ำมะขามน้ำสับปะรดน้ำกระเจี๊ยบน้ำตะไคร้น้ำมะนาวน้ำแตงโม
น้ำมะพร้าวและน้ำใบเตย